ผมตัดสินใจเล่าให้ฟังที่มาของคำว่าเย็ดเพราะเท่าที่ค้นข้อมูลไม่มีใครให้ความเห็นที่ถูกต้องเลยสวัสดีครับผมคิดอยู่นานว่าจะเล่าให้ฟังดีหรือไม่ดีเพราะบางท่านอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมแน่นอน YouTube ต้องเช็คคำนี้แต่จำเป็นต้องเล่าให้ฟังถือเป็นเรื่องทางวิชาการที่น้อยคนจะรู้ถึงที่มาของคำนี้เห็นคลิปบางคนอธิบายว่าเป็นคำที่กวีใช้คือคนที่ชอบพูดแล้วถอดกระดุมเสื้อนั่นแหละผมขอฟันธงไว้ก่อนว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาไม่มีการใช้คำว่าเย็ดเพิ่งจะมีการใช้ในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์นี้เองผมเห็นบางคนพูดว่าทำไมคำนี้ไม่มีในพจนานุกรมมีผู้ตอบว่าไม่ต้องมีคำนี้ก็ได้เพราะรู้กันทุกคนและจะไม่หายไปไหนไม่ต้องใส่ไว้ในพจนานุกรมก็ได้ผมเปิดดูในพจนานุกรมเล่มล่าสุดพิมพ์เมื่อปีพุทธศักราช2554ฉบับพิมพ์ครั้งที่2มีแล้วนะครับแต่ให้ความหมายว่าภาษาปากหมายถึงร่วมประเวณีคำว่าเย็ดมีความหมายว่าทำเหมือนคำทางเหนือว่ายักหรือเย็ดเช่นยะการยังงานคำลาว่าเฮ็ดหมายถึงทำเช่นเฮ็ดเวียกคำที่ออกเสียงว่าเย็ดเป็นคำที่ชาวไทยดำพูดกันเป็นปกติในชีวิตประจำวันมาจนถึงทุกวันนี้ที่มีความหมายว่าทำเหมือนเย็ดเวียกผมจะเขียนคำนี้ให้ดูผมว่าคนไทยที่อ่านเขียนภาษาไทยดำไม่ได้จะไม่ทราบเลยผมทำเพลงไทยดำมามากและอ่านออกเขียนได้จึงทราบที่มาของคำนี้คนไทยเอาคำนี้มาใช้ในความหมายว่าสังวาสหรือร่วมประเวณีมีเพศสัมพันธ์กันคนที่เป็นชาวไทยดำคงรู้ดีแต่ไม่ได้เข้ามาอธิบายให้ฟังก็ถือโอกาสนำมาเล่าให้ฟังในที่นี้ขอเพิ่มอีกเล็กน้อยนะครับถือว่าเรียนรู้ภาษาไทยดำไปด้วยถ้าเขียนคำว่ากันคือมีตัวนอนหนูสะกดไม่ต้องใส่ไม้หันอากาศแต่ให้ใส่ขีดที่หางนอนหนูแบบที่เขียนให้ดูคำไหนที่มีตัวสะกดเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่บอใบไม้ให้เขียนโดยใช้ไม้หันอากาศเช่นเขียนคำว่ามัดจักกักแต่ถ้าเป็นคำที่บอใบไม้สะกดเช่นจับกับนับให้ใช้สารอัมแทนไม้หันอากาศแบบที่เขียนให้ดูในรูปตัวสอเสือใช้เขียนคำต่างๆเป็นปกติเช่นเขียนคำว่าเสียดังที่เขียนให้ดูแต่ถ้าเป็นคำว่าไข่จะเขียนว่าใส่แสดงว่าคำนี้แต่เดิมใช้ขอขวดไว้จะเล่าคำอื่นๆในภาษาไทยดำให้ฟังภายหลังผมทำคลิปเกี่ยวกับไทยดำไว้มากจะทยอยนำมาเล่าให้ฟังท้ายนี้ผมอยากจะให้ฟังเพลงไทยดำขับร้องโดยชาวไทยดำเป็นการเต้นรำเรียกว่าแซ่ไต่การล้อมวงจับมือกันเต้นรำเดินเข้าออกแบบที่เห็นในคลิปมีเฉพาะชาวไทยดำเท่านั้นไม่เห็นในไทยอื่นวันนี้เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้จะเล่าเรื่องใหม่ให้ฟังอีกในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับWe'll be right back.
ราหมิ่งควาYang sao mày con tì non ơi, yang sao mày.